สำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะก็จะมี2พาร์ทแรกเนี่ยพี่อ้อก็จะแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการถักชิ้นงานแล้วก็สาธิตวิธีการถักดอกเรียบร้อยแล้วส่วนพาร์ทนี้ก็จะเป็นพาร์ทที่2นะเราจะสาธิตวิธีการต่อดอกให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะเวลาเราจะต่อชิ้นงานนะเราจะต่อ2มุมก็คือต่อมุมนี้หลังจากนั้นเราก็จะถักวนมาแล้วก็มาเชื่อมต่ออีกมุมหนึ่งฝั่งนี้นะพี่อ้อถักโซ่ขึ้นมา7หลักแล้วหลังจากนั้นเราก็จะสอดเข็มเข้าไปในมุมที่เราจะต่อซิงเกิลออกมาแล้วก็ถักโซ่3พลิกกลับมานับโซ่มา1 2 3หลักที่3แล้วก็เลื่อนห่วงออกมาถักโซ่2ถักดับเบิลโครเชต์2ครั้งลงในหลักเดิมถักโซ่3ซิงเกิลโครเชต์แล้วก็ถักโซ่3ถักดับเบิลโครเชต์2ครั้งถักโซ่1พลิกกลับมาเชื่อมกลีบถัดไปซิงเกิลแล้วก็ถักโซ่1พลิกกลับมาถักพอ1คอหรือว่าดับเบิลโครเชต์2ครั้ง1 2 3โซ่3แล้วก็ซิงเกิล1 2 3กลีบที่2นี่นะถักดับเบิลโครเชต์เหมือนเดิม2ครั้งแล้วก็ถักโซ่1ซิงเกิลออกมาถักโซ่1พลิกกลับมาถักพอ1คอหรือดับเบิลโครเชต์2ครั้งถักโซ่3 1 2 3โซ่3แล้วก็ตามด้วยซิงเกิลโครเชต์นะเหลืออีก1กลีบโซ่3แล้วก็ดับเบิลโครเชต์2ครั้งถักโซ่1มาต่ออีก1กลีบซิงเกิลแล้วก็โซ่1พลิกกลับมาถักดับเบิลโครเชต์2ครั้ง1 2 3ถักโซ่3ข้ามหลักที่1หลักที่2เริ่มถักดับเบิลโครเชต์หลักที่3ถักทั้งหมด3หลักแล้วก็ถักโซ่3เราก็จะต่อออกมาลักษณะนี้นะเดี๋ยวที่เหลือมุมนี้3กลีบเดี๋ยวทุกคนก็ถักต่อนะเดี๋ยวพี่อ้อจะมาถักให้ดูในส่วนของมุมที่2นี้พี่อ้อต่อมาจนถึงมุมที่2แล้วนะเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของมุมกันนะถักโซ่3มาแล้วถักดับเบิลโครเชต์2ครั้ง1 2 3 4 5 6 7ถักโซ่7พลิกกลับมาแล้วก็ถักซิงเกิล1 2 3ถักโซ่3นับโซ่มา1 2 3หลักที่3เลื่อนห่วงออกมา1 2แล้วก็ถัก2โซ่ต่อด้วยดับเบิลโครเชต์หรือว่าพอ1คอ2ครั้งลงในช่องเดิมนะ1 2 3โซ่3แล้วก็ซิงเกิลส่วนกลาง1 2 3พอต่อมุมออกมาแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้เดี๋ยวที่เหลืออีก3กลีบก็ถักต่อกันนะจ๊ะจนกระทั่งมาจบตรงนี้จบด้วยโซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงจุดนี้นะจุดที่เราขึ้นต้นเนี่ยถักโซ่3
แล้วก็ถักดับเบิลโครเชต์อีก2 ครั้งลงในหลักเดิมจบด้วยโซ่3แล้วก็เลื่อนห่วงโซ่หลักที่3หลักที่เราขึ้นต้นนะสักโซ่1ล็อกชิ้นงานไว้แล้วก็ตัดไหมออกเก็บปลายไหมไว้ด้านหลังชิ้นงานหลังจากพี่อ้อเก็บปลายไหมไว้ด้านหลังชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะลักษณะของลายที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะลายนี้ต่อออกมาแล้วก็สวยงามมากทุกคนลองถักกันนะจริงๆแล้วถักไม่ยากอย่างที่พี่อ้อบอกตั้งแต่ต้นคลิปแต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาบ้างสักเล็กน้อยพี่อ้อก็ยังคงแนะนำนะพี่ๆน้องๆหลายๆท่านโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะอยากให้กดดูสัก1 รอบหรือ2 รอบก่อนทำความเข้าใจกับลักษณะของแพทเทิร์นลายนี้ก่อนที่จะลงมือถักนะเพราะเกรงว่าถ้าถักไปดูไปเนี่ยอาจจะงงบ้างในบางแถวนะจ๊ะพี่อ้อขอขอบคุณนะจ๊ะพี่ๆน้องๆทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะสำหรับหลายๆท่านนะที่ยังไม่ได้กดติดตามถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะสวัสดีจ้า